先生が戻ってくるまでなんとかなだめてみましょう。皆さん寒くて大変ね。速やかに解散しなさい。ประเทศที่งบประมาณเกินค่าประมาณประเทศที่อุกชะกันมีเงินคอยซุกตามบ้านข้าราชการเป็นประเทศที่ผู้นำค่อนข้างจะน่ารำคาญประเทศที่มีกฎหมายแต่ใช้ปืนกลล้มหน้ากระดาษประเทศที่คนยังสุขสำราญแต่ใช้ชีวิตอยู่ในกะลา4 ปีผ่านไปภายใต้บาทาไม่มีใครเดินข้างในสภาประเทศที่แม่งน่าเอื่อมระอาที่ไม่ต้องบอกก็รู้ดีประเทศกูมีประเทศกูมี